ขึ้นโลโก้คิดดีทำดีใต้อาคารหญิงสาวมัดผมรวบหางม้าก้าวออกมาจากหลังเสาสวัสดีค่ะอยู่กับพี่ไอรีนอรวรรณบุญนิธิภัยศิษย์อีกเช่นเคยค่ะในรายการคิดดีทำดีรายการที่จะพาน้องๆเยาวชนตัวจิ๋วทั้ง6คนมาปฏิบัติการทำความดีเริ่มต้นง่ายๆจากตัวเองครอบครัวและสังคมนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะพี่ไอรีนก็มี1หัวข้อค่ะให้น้องๆได้มาทำการพัฒนาตัวเองกันนั่นก็คือเรื่องของการพูดความจริงและการยอมรับความจริงค่ะเรื่องของการพูดความจริงเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พูดความจริงเนี่ยก็อาจที่จะไปทำร้ายความรู้สึกของคนที่ฟังเราได้รวมไปถึงยังส่งผลเสียอีกมากมายอีกด้วยค่ะซึ่งวันนี้น้องๆจะได้มาเรียนรู้สิ่งนี้กันแต่ตอนนี้นะคะพี่ไอรินพาน้องๆและคุณผู้ชมไม่อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ต้านโกงค่ะพิพิธภัณฑ์ต้านโกงที่นี่นะคะคือแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมเพื่อต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบแห่งแรกของประเทศไทยภายในจัดแสดงเรื่องราวทั้งในอดีตปัจจุบันและเชื่อมโยงสู่อนาคตของการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตและการให้บริการการจัดกระบวนการเรียนรู้เผยแพร่ความสุจริตและความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลต่อองค์กรภาครัฐเอกชนประชาสังคมและคนไทยทั่วไปโดยมีแนวคิดหลักของนิทรรศการคือการทุจริตเริ่มที่เราและจบที่เราในฐานะพลเมืองที่ตื่นรู้ไม่ก้มหัวให้กับการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบสังคมก็จะมีความโปร่งใสและพัฒนาได้อย่างไม่มีขีดจำกัดภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการจัดแสดงการเรียนรู้ถึง10ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโซนกำจัดกลโกงตีแผ่กลโกงหรือเมืองแห่งแสงสว่างเพื่อให้น้องๆได้เข้าใจและเรียนรู้หลากหลายมุมมองถึงวิธีการป้องกันการทุจริตค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆค่ะที่นี่นะคะน้องๆก็จะได้เรียนรู้ถึงวิธีการป้องกันการทุจริตในรูปแบบต่างๆค่ะซึ่งเรื่องของการทุจริตหรือว่าการโกงเนี่ยนะคะก็เปรียบเสมือนกับการไม่พูดความจริงหรือว่าพูดโกหกนั่นแหละค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะหาวิธีมาโกงคนอื่นเขาเราก็จะต้องพูดโกหกค่ะพอเราพูดโกหกเราก็จะต้องหาวิธีการต่างๆซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบทำร้ายจิตใจคนที่ฟังเราได้นั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเหล่าน้องๆเยาวชนขบวนการคิดดีทำดีเขามารอพี่ไอรินกันอยู่แล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยพี่ไอรินพาคุณผู้ชมและน้องๆทางบ้านไปพบกับเหล่าเยาวชนคนเก่งของเรากันเลยน้องพีทเด็กชายผิว2สีอายุ11ปีน้องแมนยูเด็กชายรูปร่างสูงอายุ10ปีน้องก้าวเด็กชายตัวเล็กอายุ7ปีน้องนาเดียเด็กหญิงมัดผม2ข้างอายุ8ปีน้องมีเฮเด็กหญิงผมหน้าม้าปล่อยผมยาวอายุ6ปีน้องน่านฟ้าเด็กหญิงผมหน้าม้ามัดผม2ข้างอายุ7ปีขึ้นโลโก้คิดดีทำดีในพิพิธภัณฑ์ทุกคนสวมเฟซชิลยืนเรียงหน้ากระดานและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเหล่าน้องๆขบวนการคิดดีทำดีแล้วค่ะมากันครบเลยแหมอบอุ่นมากๆเลยวันนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีโจทย์มาให้น้องๆได้ปฏิบัติภารกิจกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าภารกิจของเราในวันนี้คืออะไรค่ะเราจะต้องไปเจอกับพี่สาวคนสวยที่จะมาทำหน้าที่เป็นโค้ชก่อนเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกับโค้ชพร้อมกันเลยค่ะหญิงสาวสวมเฟซชิลวับมายืนกลางแถวหน้ากระดานทุกคนท่าทางตกใจสวยไหมคะสวยมากจริงๆนะคะโอเคเดี๋ยวให้โค้ชของเรานะคะแนะนำตัวกับน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านสักเล็กน้อยค่ะสวัสดีค่ะชื่อโค้ชพี่อิงนะคะนวพรชุ่มศรีค่ะจาก Maxima Your Future ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวโค้ชพี่อิงนะคะก็จะคอยมาเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆในการปฏิบัติภารกิจค่ะซึ่งวันนี้ภารกิจของน้องๆคืออะไรรู้ไหมคะไม่รู้ค่ะยังไม่รู้พี่อิงขออุบเอาไว้ก่อนยังไม่บอกก็แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆน่าจะอยากรู้กันแล้วว่าภารกิจของเราคืออะไรใช่ไหมเอ่ยใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวพี่ลินจะส่งน้องๆไปชม VTR พร้อมๆกับคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะขึ้นอักษรการโกหกและไม่ยอมรับความจริงมีอยู่ทุกที่ในสังคมไทยภาพจากข่าวชายหญิงหลายคนถูกจับเพราะการหลอกลวงต้มตุ๋นขึ้นอักษรเรามักเห็นข่าวการถูกหลอกอยู่บ่อยครั้งคนส่วนใหญ่ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยความไม่ยอมรับความจริงนั้นจึงทำให้หลงเชื่อ
การโกหกนอกจากจะเป็นสิ่งไม่ดีแล้ว ยังทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอีกด้วย และนี่ก็คือ VTR ปัญหาของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ คือเรื่องของการพูดความจริงและการยอมรับความจริงค่ะ จาก VTR เนี่ยจะแสดงให้น้องๆเห็นถึงปัญหาหลายๆอย่างเลยใช่ไหมคะ ถามโค้ชอิงมากดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเหล่านี้เนี่ยโค้ชอิงมีความเห็นยังไงบ้างคะ จริงๆ แล้วในเรื่องของการพูดความจริงแล้วก็ยอมรับความจริงเนี่ยมันมีหลายเลเวล แต่จริงๆ แล้วนะคะสำหรับการโกหกหรือการที่เราเนี่ยไม่ยอมรับความจริงเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกน้องๆ ทุกคนเลยว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ถ้าเกิดว่าเรายอมรับความจริงตรงนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยนะคะ มันก็จะทำไมลูก มันก็จะทำให้เรา เป็นคนดีค่ะ เป็นคนดีด้วย เป็นที่รักของสังคม แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งขึ้นด้วยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้น้องๆ น่าจะพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจแล้ว พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ไอรินจะให้น้องๆ แบ่งทีมออกเป็น 2 ทีมค่ะ นั่นก็คือทีม D1 และทีม D2 เพื่อที่จะแยกย้ายกันไปปรึกษาในการปฏิบัติภารกิจสำหรับในเรื่องของการพูดความจริงและการยอมรับความจริงในครั้งนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราให้น้องๆ แยกย้ายกันไปปรึกษาโค้ชของเราเลยดีกว่า ไปค่ะ ไปไหนอะลูก ขึ้นโลโก้คิดดีทำดี ในห้องโค้ชอิงนั่งขัดสมาธิคุยกับน้องพีทนาเดีย และมีเฮที่พื้น นี่เราอยู่กันกับทีมอะไรเอ่ย D1 ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ D1 ใช่ไหม ใช่ คะ ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้ต้องบอกว่าเราได้พูดคุยกันไปแล้วเนาะในเรื่องของการจำได้ไหมหัวข้อคืออะไร พูดความ พูด จริง ความจริงค่ะ และยอมรับความจริงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็จะให้น้องๆเนี่ยได้รณรงค์เรื่องของผลดีของพูดความจริงและยอมรับความจริง แล้วแบบนี้อยากจะถามน้องๆว่าถ้าเราเจอคนที่ไม่พูดความจริงแล้วไม่ยอมรับความจริงเนี่ยเราอยากจะบอกหรือแนะนำเขายังไงมีไหมเนี่ยเดี๋ยวกิจกรรมของเราเนี่ยจะต้องออกไปรณรงค์เนี่ยให้พูดผลดีข ข อ อง ให้ปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงยังไงดีคะ ให้เราเป็นคนซื่อสัตย์และ อืม ทำดีมากค่ะ ก็คือบอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆเราเป็นคนซื่อสัตย์ดีกว่า แล้วก็ทำดีใช่ไหมคะ งั้นวันนี้เนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ยน้องๆจะต้องช่วยกันคิดผลดีอย่างที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างกันมาแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวโค้ชพี่อิงจะส่งน้องๆทุกคนเนี่ยไปทำกิจกรรมรณรงค์กันแล้วนะพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ ไหวไหม ไหวค่ะ โอเคเราให้ไฟกันก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่ไอรินก็มาอยู่กับน้องๆทีม D1 ซึ่งน้องๆทีม D1 เนี่ยนะคะเขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีของการพูดความจริงและการยอมรับความจริงค่ะ ตอนนี้เนี่ยน้องๆกำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ค่ะ เพราะว่าเขาคุยแล้วก็ปรึกษาโค้ชกันไว้ว่าเขาจะทำป้ายแล้วก็ออกไปเดินรณรงค์ให้ผู้คนต่างๆเนี่ยได้มาสังเกตเห็นแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการพูดความจริง และการยอมรับความจริงค่ะ ดูเหมือนน้องๆจะตั้งใจกันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพี่ไอรินปล่อยให้น้องๆทีม D1 เขาได้เตรียมตัวกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราว้าไปดูน้องๆทีม D2 กันบ้างดีกว่าว่าทางด้านนู้นเนี่ยเขาเตรียมตัวหรือว่าคุยอะไรกันอยู่บ้างค่ะ ขึ้นโลโก้คิดดีทำดี ที่มุมห้องโค้ชอิงนั่งขัดสมาธิคุยกับน้องน่านฟ้าแมนยูและก้าวที่พื้น ก่อที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน แต่วันนี้โค้ชพี่อิงค่ะจะมีกิจกรรมให้น้องๆก็คือการที่เราจะไปรณรงค์กันเรื่องของการพูดความจริงแล้วก็ยอมรับความจริงนะคะ ที่สำคัญวันนี้เนี่ยหัวข้อของทีม D2 เนี่ยจะได้เป็นเกี่ยวกับผลเสียว่าการที่เราไม่พูดความจริงกับการที่ไม่ยอมรับความจริงมีอะไรบ้าง นึกออกไหมผลเสีย นึกออกครับ ผลเสียอะไรบ้างยกตัวอย่าง ก็จะไม่มีคนเชื่อถือ จะไม่มีเพื่อนคบด้วยครับ ใช่ไหมคะไม่เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็เพื่อนไม่ครบใช่ไหมถ้าเราไม่ยอมรับความจริงอ่ะ ไม่มีใครรักค่ะ ไม่มีใครรักได้เหมือนกันผลเสียใช่ไหมคะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบไม่เป็นที่รักใช่ไหมงั้นแปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการโกหกหรือว่าการที่เราไม่ยอมรับความจริง มันมีผลเสียกระทบเยอะมาก ตั้งแต่ความรู้สึกไม่ดีไปจนถึงผลเสียให้ผู้อื่นเนี่ยได้สูญเสียทรัพย์สินสูญเสียเงินได้เหมือนกันใช่ไหมคะงั้นเราพร้อมจะเป็นเด็กดีมากๆหรือยัง พร้อมแล้วครับ พร้อมนะคะโอเคงั้นพร้อม
พร้อมนะ เราไฮไฟว์กันก่อนพร้อม โอ้โห แรงเยอะเหลือเกิน งั้นเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเลยนะคะ ครับ ไปเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องๆทีม D2 กันแล้ว โอ้โห เท่าที่พี่ลินสังเกตเห็นนะคะ น้องๆเนี่ยเขาก็มีการเตรียมพร็อพเพื่อที่จะเตรียมการออกไปรณรงค์ด้านนอกค่ะ ต้องบอกว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะทำเป็นหัวข้อของการบอกข้อเสียในการไม่พูดและไม่ยอมรับความจริงนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะมีการเตรียมความพร้อมและออกมาเป็นในรูปแบบไหน ตอนนี้พี่เอลินจะปล่อยให้น้องๆเนี่ยนะคะเขาได้เตรียมความพร้อมกันไปก่อนค่ะ ขึ้นโลโก้คิดดีทำดี ในห้องน้องพีทนาเดียและมีเฮช่วยกันทำป้ายรณรงค์น้องมีเฮติดเทปกาวสีดำบนแท่งไม้ด้านหลังป้ายน้องพีทใช้กรรไกรตัดอะไรบางอย่างน้องนาเดียและมีเฮนั่งคุยกันน้องพีทลอกกระดาษกาวสองหน้าที่ติดปลายหมวกกระดาษแล้วตกแต่งด้วยลูกบอลปอมๆหลากสีให้รอบอีกมุมหนึ่งน้องน่านฟ้าแมนยูและก้าวช่วยกันทำป้ายรณรงค์น้องแมนยูใช้กรรไกรตัดเทปกาวสีดำที่น้องก้าวถืออยู่น้องๆทั้ง3คนเขียนคำรณรงค์บนป้ายมีอักษรอย่าพูดโกหกนะจ๊ะน้องน่านฟ้าหัวเราะก่อนจะรับกาว2หน้าจากแมนยูต้องบอกว่าโจทย์ในวันนี้ของน้องๆเนี่ยนะคะน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมและน้องๆทางบ้านล่ะคะมีวิธีการในการจัดการเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ยังไงกันบ้างอย่าลืมสร้างวินัยต่อตนเองก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาเจอกันกับปฏิบัติการของเหล่าน้องๆขบวนการคิดดีทำดี แต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่แล้วกลับมาเจอกันค่ะ ขึ้นโลโก้เด็ก4คนเล่นใต้ต้นไม้ใบหลากสีขึ้นอักษรหลากสีคิดดีทำดีขึ้นโลโก้เด็ก4คนเล่นใต้ต้นไม้ใบหลากสีขึ้นอักษรหลากสีคิดดีทำดีในพิพิธภัณฑ์ทุกคนยืนเรียงหน้ากระดานน้องๆถือป้ายรณรงค์ ทำดี เมื่อกี้นี้นะคะเราได้ให้เวลาน้องๆในการปรึกษาเรื่องของการปฏิบัติภารกิจของเราแล้วค่ะหัวข้อของเราในวันนี้คือเรื่องอะไรเอ่ย รู้ไหมจำได้ไหม เรื่องอะไรเอ่ย พูดจริง ค่ะ ไม่โกหกแล้วก็ยอมรับอะไรลูก ยอมรับความจริง ยอมรับความจริงค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ หลังจากที่ได้ปรึกษากับโค้ชพี่อิงไปแล้วพี่อิงเป็นยังไงบ้างคะน้องๆต้องบอกว่าน้องๆ เนี่ยให้ความร่วมมือดีมาก คือแต่ละคนเนี่ยรู้แล้วว่าการโกหกไม่ดีใช่ไหมคะ การยอมรับความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ อย่างเช่นน้องๆ ทีม D1 อย่างเงี้ย ก็จะได้เรื่องเกี่ยวกับผลดีเป็นยังไงใช่ไหมคะ น้องๆ เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก ว่าผลดีเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ควรจะแนะนำให้กับสังคมยังไงบ้าง เป็นออโหมดยังไงนะคะ แล้วก็น้องๆ ทีม D2 เนี่ยเขาก็จะได้เกี่ยวกับผลเสียว่าถ้าเราไม่พูดความจริงหรือว่าถ้าไม่ยอมรับความจริงเนี่ยผลเสียที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงซึ่งน้องๆ เนี่ยก็บอกเลยว่าแบบแย่งกันออกไอเดียใช่แย่งกันออกไอเดียเยอะมากว่าควรจะแนะนำแล้วก็รณรงค์ให้กับสังคมยังไงค่ะพี่เอลินแอบเห็นมาเหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้นะคะน้องๆเตรียมความพร้อมก็มีพร็อพกันเพียบเลยทำกันเองด้วยใช่ไหมคะเด็กๆใช่ค่ะเตรียมความพร้อมมาดีขนาดนี้แล้วค่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยพี่เอลินขอส่งน้องๆไปปฏิบัติภารกิจกันเลยขึ้นโลโก้คิดดีทำดีใต้อาคารน้องแมนยูแขวนป้ายรณรงค์ที่คอใช้นิ้วโป้งแตะปลายจมูกแต่ติดเฟสชิลด์จึงสอดมือเข้าไปใต้หน้ากากแล้วทำใหม่อีกครั้งน้องน่านฟ้าแขวนป้ายรณรงค์ที่คอแล้วแกว่งป้ายรณรงค์อีกอันที่ถือน้องก้าวน้องมีเฮและน้องนาเดียแขวนป้ายรณรงค์ที่คอพร้อมแกว่งป้ายรณรงค์อีกอันหนึ่งพวกเขาสวมหมวกกลวยกระดาษที่ตกแต่งด้วยลูกบอลปอมๆหลากสีน้องพีทแขวนป้ายรณรงค์ที่คอขยับป้ายรณรงค์ในมือขึ้นลงพร้อมย่ำเท้าอยู่กับที่ขึ้นโลโก้คิดดีทำดีบนฟุตบาทริมถนนน้องทั้ง6คนถือป้ายรณรงค์เดินเรียงแถวตามกันน้องนาเดียมีเฮและพีทเดินโบกป้ายรณรงค์ผ่านร้านตึกแถวและรถเข็นขายของน้องๆทั้ง3คนเดินมาคุยกับแม่ค้าร้านรถเข็นสวัสดีครับป้าขอสอบถามหน่อยนะครับการพูดความจริงมันดียังไงมั่งไหมครับมันดีสิลูกเพราะเราไม่โกหกไม่ได้มันจะเป็นดีกับตัวหนูถ้าหนูพูดความจริงอ่ะมันดีกับตัวหนูถ้าหนูจะเดินไปไหนคนก็พูดกันว่าหนูเป็นเด็กดีหนูเป็นเด็กไม่โกหก
ขอบคุณครับ แล้วป้าเคยโกหกใครไหมคะ ไม่เคยค่ะป้าไม่เคยโกหกมันบาปมันนะต้องพูดความจริง น้องๆก็อับตัวอย่างนะลูกนะโกหกไม่ได้ค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ คนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ น้องๆทั้ง 3 คนเดินมาคุยกับแม่ค้าร้านขายเสื้อผ้า แล้วเดินไปคุยกับแม่ค้าขายผัก จากนั้นเดินโบกป้ายรณรงค์ไปตามทาง ก่อนหยุดคุยกับพ่อค้าชายวัยกลางคน แล้วไปคุยกับพ่อค้าขายอาหารริมฟุตบาท สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ มาเลยครับ ลุงเคยโกหกใครบ้างไหมครับ ไม่เคยครับ แล้วลุงเคยโดนใครโกหกมั่งไหมคะ มีครับ แต่ลุงพูดแต่ความจริงครับ เวลาคุณโดนใครโกหก แล้วคุณลุงรู้สึกยังไงคะ เป็นความไม่ดีต่อตัวเราครับ ค่ะ พอลุงพูดความจริงแล้วลุงรู้สึกยังไงบ้างครับ เราภูมิใจที่เราได้พูดความจริงนะครับลูก ค ถ้า รับ เราโกหกมันจะไม่ดีกับตัวเรา อ๋อครับ น้องพีท นาเดีย และมีเฮเดินไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและพี่วินขับมอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทหน้าป้ายรถประจำทางน้องๆทั้ง 3 คนยืนโบกป้ายรณรงค์พร้อมยิ้ม และตอนนี้นะคะพี่เอรินก็ได้มาจับตาดูน้องๆทีม D1 ค่ะต้องบอกว่าน้องๆทีม D1 นะคะเขาก็ได้โจทย์ให้ออกมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการหาข้อดีของการยอมรับความจริงและการพูดความจริงนั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวน้องๆนะคะก็จะต้องไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่ๆที่เขาอยู่บริเวณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องๆจะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่าแต่เดี๋ยวตอนนี้พี่เอรินขอว้าไปดูน้องๆทีม D2 ปฏิบัติภารกิจบ้างนะคะไปค่ะ ขึ้นโลโก้คิสดีทำดี น้องก้าวน่านฟ้าและแมนยูเดินโบกป้ายรณรงค์บนสะพานลอย แล้วลงมาเดินรณรงค์ริมฟุตบาท อย่าโกหกนะครับ โกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ อย่าโกหกนะคะ โกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ น้องๆ 3 คนหยุดคุยกับแม่ค้าขายดอกไม้ พี่เคยโกหกไหมคะโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แต่ว่าที่พี่โกหกอ่ะโกหกเพื่อให้สบายใจค่ะ อยากรู้ไหมว่าพี่โกหกอ่ะ อยากรู้ค่ะ บางวันที่พี่ไม่สบายเนี่ยพี่ก็อาจจะโกหกคุณแม่ว่าพี่สบายดี เพื่อให้คุณแม่ของพี่ได้สบายใจ แต่จริงๆแล้วเราเลือกที่จะบอกไปดีกว่า ขอบคุณค่ะ น้องก้าวน่านฟ้าและแมนยูเดินมาหยุดคุยกับพ่อค้าขายของเป็ดเตล็ดก่อนจะเดินข้ามถนนบนทางม้าลาย อย่าโกหกนะครับ โกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ อย่าโกหกกันนะครับ โกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ น้องๆ 3 คนหยุดคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ น่ารักจังไปไหนลูก กำลังเดินรณรงค์ครับ ลุงว่าไงจ๊ะ รบกวนถามหน่อยได้ไหมครับ ว่าคุณป้าเคยโกหกไหมคะ ป้าเคยจ้ะ คุณป้ารู้ไหมคะว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ตอนนี้ป้าแก่แล้วรู้ว่าไม่ดีหนูเป็นเด็กหนูก็ต้องอย่าโกหกนะเพราะถ้าโกหกขึ้นไปนะเป็นเด็กไม่ดี แล้วก็ไม่มีใครเชื่อถืออะไรเราพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อถือ ค่ะ ดังนั้นมีอะไรต้องบอกความจริงดีที่สุด แล้วคุณป้าโกหกเรื่องอะไรเหรอครับ ป้าจะโกหกเรื่องอะไรป้าเมื่อสมัยป้าสาวๆป้ากันนี้ไปเที่ยวบ้างสิจ๊ะ แล้วว่าไง ขอบคุณครับ น้องๆ ยกมือไหว้แล้วเดินต่อไปตามทาง ครับ ริมฟุตบาท และตอนนี้นะคะพี่ลินก็ว้ามาดูน้องๆทีม D2 เขาปฏิบัติภารกิจกันค่ะ ซึ่งโจทย์ของน้องๆทีมนี้นะคะ นั่นก็คือข้อเสียของการไม่พูดความจริง และการไม่ยอมรับความจริงค่ะ ซึ่งแตกต่างกับทีม D1 โดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เดี๋ยวน้องๆเนี่ยเขาจะต้องเดินรณรงค์ค่ะ เพื่อที่จะไปพูดคุยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันค่ะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะปฏิบัติภารกิจยังไง แล้วเขาจะเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าในการปฏิบัติภารกิจค่ะ ซึ่งน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง2ทีมด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องๆเขามีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไปค่ะ สู้ๆ บนฟุตบาทริมถนนน้องก้าวน่านฟ้าและแมนยูเดินโบกป้ายรณรงค์ผ่านร้านขายของ
แล้วเดินไปยกมือไหว้แม่ค้าร้านขายต้นไม้ก่อนจะคุยกับเธอ จากนั้นเดินไปคุยกับชายคนขับรถตุ๊กๆที่จอดอยู่ริมถนน น้องทั้ง3คนเดินโบกป้ายรณรงค์มาที่ท่าเรือแล้วยืนเรียงหน้ากระดานโบกป้ายพร้อมพูดรณรงค์ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มขึ้นโลโก้คิดดีทำดีใต้อาคารทุกคนสวมเฟซชิลยืนเรียงหน้ากระ ตอ ดาน นนี้นะคะ น้องๆทั้ง 2 ทีมก็ปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแรงดีไม่มีตกกันเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่น้องๆเนี่ยได้ออกไปเดินรณรงค์มานี่แต่ละทีมเขาก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหมไหนทีมไหนเป็นข้อดี ทีม D1 ยกมือ D1 ทีมไหนข้อเสียเอ่ย ทีม D2 ยกมือ D2 นี่นะคะทั้ง2ทีมเนี่ยทำภารกิจแตกต่างกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะโค้ชคะหลังจากที่ดูน้องๆได้ปฏิบัติภารกิจกันไป ก็ต้องบอกว่าน้องๆ เนี่ยกล้าแสดงออกกล้าแสดงออกที่จะไปถามแล้วก็ให้ข้อมูลสำหรับผู้ที่พบเห็นใช่ไหมคะ ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องๆ เนี่ยต้องเรียกว่ามีหัวใจเป็นผู้ให้ใช่ เพราะว่าจริงๆ แล้วการที่เราไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยยากไหม ยากไหม เนอะ ยากไหมคะเด็กๆ แต่ทำไมถึงกล้าล่ะคะ เราต้องกล้าแสดงออก เรากล้าแสดงออกใช่ไหมคะแล้วก็การเป็นผู้ให้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าทั้งทีม D1 แล้วก็น้องๆทีม D2 เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากๆค่ะ นี่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นความกล้าแสดงออกที่ถูกที่ควรด้วยเนาะ ใช่ เป็นการแสดงออกในทิศทางที่ดี วันนี้เนี่ยเรียกว่าน้องๆเนี่ยได้มาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องของการพูดและยอมรับความจริงนะคะพี่ไอรินก็ภูมิใจในตัวน้องๆเป็นที่สุดเลยค่ะ ภูมิใจในตัวเองไหมคะ ใจค่ะ ภูมิใจในตัวเองงั้นตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยเร็ว และแน่นอนค่ะแค่ตบมือเนี่ยก็ยังไม่พอ เพราะว่ามารายการคิดดีทำดีทั้งทีพี่ไอรินก็จะต้องมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้น้องๆไปเป็นความภูมิใจที่ได้มาทำความดีในรายการกัน นั่นก็คือเข็มกลัดแห่งเกียรติยศของรายการคิดดีทำดีมอบให้กับน้องๆทุกคนไปเลยค่ะ เพราะรางวัลของการทำความดีคือ ความดีที่ได้ทำ ทุกคนโชว์เข็มกลัดทรงกลมสีขาว และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่อยากมาร่วมออกรายการกับพี่ไอรีนแล้วก็กับโค้ชแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะส่งโปรไฟล์มาได้ตามช่องทางที่พี่ไอรีนขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะพี่ไอรีนรอน้องๆทุกคนอยู่นะคะ เข้ามาที่รายการของเรารับรองว่าเป็นเด็กเก่งแล้วก็เป็นเด็กดีเหมือนกับน้องๆเยาวชนทั้ง 6 คนนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณโค้ชพี่อิงมากเลยค่ะที่มาเป็นที่ปรึกษาคนสวยให้กับน้องๆของเราในวันนี้ครั้งหน้ารายการคิดดีทำดีของเราจะมีหัวข้ออะไรมาให้น้องๆได้ปฏิบัติภารกิจกันอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ไอรินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนยกมือไหว้และโบกมือบ๊ายบาย ขึ้นอักษรขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์ต้านโกง ผลิตโดยบริษัทแรงดึงดูดสตูดิโอจำกัด อำนวยการผลิตโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะกทปส. ขึ้นโลโก้กสทช. ขึ้นโลโก้เด็ก4 คนเล่นใต้ต้นไม้ใบหลากสี ขึ้นอักษรหลากสีคิดดีทำดี